ำตกอยู่ทางฝั่ง US นะคะเพื่อนๆอยู่ทางฝั่ง US แล้วก็มีอันนู้นนะคะนี่อันนี้นี่อยู่ฝั่งของเป็นฝั่งของแคนาดาเขานะคะแต่ว่าเวลาวิวเนี่ยคนที่อยู่ฝั่งแคนาดาเนี่ยจะมาเห็นน้ำตกทางฝั่งนี้นะคะตอนนี้หนูยืนอยู่บนหอที่เราลงเรือนะคะถ้าใครไม่ได้ซื้อตั๋วลงเรือเนี่ยจะไม่สามารถขึ้นมาดูวิวนี้ได้นะคะฝั่งแคนาดาค่ะโรงแรมเชอร์ตันนี่จะได้เห็นวิวนะคะห้องหนึ่ง400 เหรียญนะคะฝั่งนู้นคนจะเยอะมากสูงเข้าไปให้เห็นถนนกล้องส่องทางไกลด้วยนะคะ25 เซนนะเพื่อใช้กล้องร้านอาหารนะคะI don't know that what to say this is aนี่เป็นอีกมุมหนึ่งของวิวนะคะในพาร์คฝั่ง US เราก็จะมองเห็นทางฝั่งแคนาดานะทุกคนจะหนูเดินมาอีกซีกหนึ่งนะคะเดินมาอีกแถบหนึ่งแถบนี้สวยไม่แพ้แถบนู้นเลยนะคะเขาเรียกว่า Horseshoe Fall คือมันน่าจะเป็นเหมือนเป็นลูกเกือกม้าเนี่ยนะเป็นโค้งๆเป็นลูกเกือกม้านี่แถบนี้ก็สวยนะคะเป็นน้ำตกเกือกม้าเนาะเป็นรูปโค้งครึ่งวงกลมเลยนะเพื่อนๆ
อยู่ทางฝั่งอเมริกาเหมือนกันนะคะแล้วก็นี่แหละคนทางฝั่งอเมริกาก็สามารถที่จะยืนดูได้ที่สะพานนะคะสวยงามส่วนคนทางแคนาดานะคะก็สามารถที่จะดูได้ย้อนมาทางแถบนี้นะก็จะสวยงามกว่าเนาะแถบนู้นฝั่งแคนาดานะคะเขาก็มีถ้ำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆฝั่งนู้นใครที่จะลงไปดูในถ้ำก็จะดูน้ำตกไกลหน่อยนะก็จะเสียค่าตั๋วโน้ลงไปดูจะดูอยู่ที่หน้าน้ำตกเลยนะทางฝั่งเราก็มีนะคะแต่ว่าเราอยู่ใต้น้ำตกนะแต่ฝั่งทางเขาได้อยู่หน้าน้ำตกนะก็จะลงไปแบบนั้นค่าตั๋ว21 เหรียญนะคะเราไม่จ่ายเท่านั้นเพราะว่านั่งเรือก็พอแล้วนะแค่นี้ทริปนี้ก็รู้สึกแบบสุดๆแล้วนะว้าวแล้วนะสุดยอดเพื่อนๆว้าวมากทริปนี้เรือนี่จะมีทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ